เอาล่ะมาถึงส่วนสำคัญกันแล้วกับการสรุปเนื้อหาเจาะลึกเรื่อง System Integrity หรือการบริหารจัดการด้านความปลอดภัยวันนี้เราจะมาถอดรหัสกันว่าระบบการจัดการการรักษาวินัยและการตั้งเป้าหมายร่วมกันเนี่ยทำยังไงมันถึงจะสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยสูงสุดได้จริงแบบไม่เป็นแค่ทฤษฎีบนกระดาษสำหรับแผนที่นำทางของเราในวันนี้จะเริ่มตั้งแต่เรื่องความสำคัญของการติดตามผลตามด้วยเรื่องพฤติกรรมซ้ำซากและวินัยนโยบาย PPE การวัดผลด้วยตัวชี้วัดและปิดท้ายที่เป้าหมายร่วมสู่ Zero Harm มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยนั่นก็คือความสำคัญของการติดตามผลซึ่งเป็นรากฐานของความปลอดภัยที่ยั่งยืนรู้ไหมว่าแก่นแท้ของการจัดการความปลอดภัยคืออะไรคู่มือระบุไว้ชัดเจนแบบเน้นย้ำเลยนะว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือความศักดิ์สิทธิ์และการติดตามผลหรือ follow up คือกฎระเบียบเนี่ยมันจะไร้ความหมายไปเลยถ้าตั้งไว้แล้วไม่มีใครเคารพหรือไม่มีการติดตามผลอย่างจริงจังระบบมันจะเวิร์กได้ก็ต่อเมื่อทุกคนให้ความสำคัญกับมันจริงๆเท่านั้นแหละลองนึกภาพภูเขาน้ำแข็งแอ่งอุบัติเหตุตามนะยอดน้ำแข็งที่โผล่พ้นน้ำขึ้นมาก็คืออุบัติเหตุที่ทำให้บาดเจ็บรุนแรงซึ่งทุกคนเห็นชัดอยู่แล้วแต่ภัยคุกคามที่แท้จริงคือมวลน้ำแข็งก้อนยักษ์ที่อยู่ใต้น้ำตั้งหากนั่นคือพวกพฤติกรรมที่ไม่ปลอดภัยและสภาพแวดล้อมที่ไม่ปลอดภัยกระบวนการของเราเลยต้องพุ่งเป้าไปที่การสอดส่องและติดตามผลไอ้ส่วนที่มองไม่เห็นนี่แหละเพื่อตัดไฟแต่ต้นลมก่อนที่มันจะบานปลายกลายเป็นอุบัติเหตุใหญ่ทีนี้ขยับมาที่ส่วนที่2กันบ้างเป็นเรื่องของพฤติกรรมซ้ำซากและการรักษาวินัยปกติแล้วเราจะคุ้นเคยกับกระบวนการ BBSO ที่เน้นการพูดคุยเชิงบวกไม่ใช่การจับผิดใช่ไหมแต่ระบบมันต้องมีเส้นแบ่งที่ชัดเจนนะถ้าเราไปเจอพฤติกรรมเสี่ยงที่ทำซ้ำซากหรือการฝ่าฝืนกฎเหล็กแบบ Zero Tolerance เนี่ยแนวทางจะเปลี่ยนไปทันทีจะไม่มีการหยุดแค่การพูดคุยแล้วแต่จะถูกส่งเข้าสู่ระบบจัดการทางวินัยหรือที่เรียกว่า Progressive Consequence Management หรือ PCM ทันทีพูดง่ายๆก็คือพฤติกรรมที่ไม่ปลอดภัยที่เกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าจะไม่ถูกนับรวมในกระบวนการ BBSO ปกติอีกต่อไปแต่จะวิ่งตรงเข้าสู่ระบบวินัย PCM เลยความศักดิ์สิทธิ์ของระบบคือตรงนี้แหละเราพร้อมที่จะโค้ชเพื่อให้เกิดความตระหนักรู้นะแต่จะไม่มีการประนีประนอมเด็ดขาดกับคนที่ฝ่าฝืนซ้ำซากทั้งนี้ก็เพื่อปกป้องชีวิตของทุกคนในพื้นที่หน้างานให้ปลอดภัยที่สุดนั่นเองต่อมาในส่วนที่3เรามาดูเรื่องนโยบาย PPE และข้อบังคับซึ่งถึงกฎเหล็กเลยแค่จะก้าวเท้าเข้ามาในพื้นที่โรงงานเนี่ยมีอุปกรณ์ขั้นต่ำที่ทุกคนต้องใส่อย่างเด็ดขาดเลยนะนั่นคือหมวกนิรภัยรองเท้านิรภัยและแว่นตานิรภัยนี่ไม่ใช่ทางเลือกที่ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะแต่เป็นไฟล์บังคับสำหรับทุกคนไม่ว่าจะเป็นพนักงานผู้รับเหมาหรือผู้มาติดต่อไม่มีข้อยกเว้นใดๆทั้งสิ้นและถ้าไม่ใส่ตามกำหนดล่ะเกิดอะไรขึ้นบอกเลยว่าไม่มีการข้ามไปขั้นตอนโคชชิ่งใดๆทั้งนั้นผู้ที่ฝ่าฝืนจะถูกส่งเข้ากระบวนการทางวินัยและระบบ PCM ทันทีเพราะนี่คือด่านแรกสุดของการป้องกันชีวิตยิ่งไปกว่านั้นนะถ้าเป็นผู้รับเหมาหรือผู้มาติดต่อที่ไม่ทำตามจะถูกเชิญออกจากพื้นที่ทันทีนี่คือความเด็ดขาดที่องค์กรต้องมีเพื่อแสดงให้เห็นว่าเราเอาจริงเรื่องความปลอดภัยแค่ไหนเข้าสู่ส่วนที่4กันครับนั่นคือการวัดผลด้วยตัวชี้วัดหรือการตรวจสุขภาพระบบความปลอดภัยของเราจะรู้ได้ยังไงว่าระบบจัดการของเรามันเวิร์กก็ต้องดูจากตัวชี้วัดหรือ KPI อย่างเป็นระบบทั้งฝั่ง BBSO เช่นอัตราการพบพฤติกรรมเสี่ยงจำนวนรอบที่ลงพื้นที่จริงและฝั่ง PPE เช่นการฝ่าฝืนที่ต้องเข้าสู่ระบบ PCM หรืออัตราการประเมินความเสี่ยงประเด็นสำคัญคือเราต้องมอง KPI พวกนี้ให้เป็นเหมือนการตรวจสุขภาพของโรงงานนะไม่ใช่ตารางคะแนนเอาไว้คอยจับผิดพนักงานแล้วข้อมูลพวกนี้เอาไปทำอะไรต่อมันจะถูกเอามาวิเคราะห์เพื่อหาแนวโน้มหรือเทรนด์และชี้ให้เห็นจุดอ่อนของระบบคณะกรรมการ Apex Safety Council จะใช้ข้อมูลนี้เป็นเข็มทิศในการเจาะจงเลยว่าพื้นที่ไหนหรือพฤติกรรมอะไรที่ต้องรีบเข้าไปปรับปรุงการเอาข้อมูลมาขับเคลื่อนระบบแบบนี้แหละคือการจัดการเชิงรุกที่จะทำให้เห็นผลลัพธ์จริงๆและแล้วก็มาถึงส่วนสุดท้ายส่วนที่5เป้าหมายร่วมสู่ Zero Harm ซึ่งเป็นความรับผิดชอบของพวกเราทุกคนความปลอดภัยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาเองลอยๆแต่มันมีสเต็ปที่ชัดเจนเริ่มจากเบอร์1เลยคือ Line Management หรือระดับหัวหน้าต้องลงพื้นที่หน้างานจริงไปสื่อสารและสังเกตการณ์สเต็ปต่อมาคือพนักงานทุกคนต้องรับผิดชอบตัวเองโดยการตรวจสอบและใส่ PPE ให้ถูกต้องถ้าทุกคนร่วมมือกันทำหน้าที่ของตัวเองแบบนี้เป้าหมายสูงสุดอย่าง Zero Harm หรืออุบัติเหตุเป็น0ก็จะเกิดขึ้นได้จริงแน่นอนท้ายที่สุดแล้วนะระบบความปลอดภัยจะศักดิ์สิทธิ์ได้ไม่ใช่เพราะมีคู่มือเล่นหนาๆแต่เป็นเพราะการลงมือทำของพวกเราทุกคนคำถามที่อยากฝากทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันก็คือ
ในเมื่อความปลอดภัยเริ่มต้นที่ตัวเรา วันนี้พวกเราทุกคนพร้อมที่จะร่วมกันสร้าง Zero Harm ให้เกิดขึ้นจริงแล้วหรือยัง